มาฮะวันนี้มากินแมงกะพรุนหัวกะพรุนนี่ฮะเพิ่งได้มาจากแมคคลาไม่รู้ว่าเขาเลิกฮิตกันไปหรือยังนะฮะจัดมาถุงหนึ่งพร้อมกับน้ำซุปชาบูหม่าล่าจากไหตี้เหล่านะฮะจู่ๆก็คิดเล่นๆนะครับว่าเอาแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยมาทำเหมือนหมึกกรุบที่เป็นรสหม่าล่าเนี่ยมันน่าจะอร่อยจัดมาถุงละ185ได้มา4ตัวถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปลวกในน้ำเดือด10 วินาทีตักขึ้นเอาไปน็อกน้ำเย็นส่วนตัวหม่าล่าก็ใช้ของไหตี้เหล่านะครับตักพลิกมันออกมาจะใช้อยู่3ช้อนด้วยกันนะครับปรุงรสเพิ่มสักหน่อยซีอิ๊วขาวน้ำมันงาแล้วก็น้ำตาลปิดท้ายด้วยงาขาวคั่วเพิ่มความหอมแค่นี้ก็ได้แล้วฮะซอสหม่าล่าเอาไปราดบนแมงกะพรุนเสร็จแล้วแค่นี้แหละอย่างง่ายกรอบสนั่นเผ็ดๆชาๆอู้ตัวใหญ่นะเนี่ยอร่อยไม่เชื่อหรอกไม่เวิร์กว่ะเผ็ดจริง